สวัสดีค่ะออมค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวจังหวัดกิฟุประเทศญี่ปุ่นกันค่ะมีทั้งเที่ยวที่เมืองแห่งสายน้ำกุโจฮาจิมังหมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวะโกะกินเนื้อฮิดะและชมเมืองเก่าที่ทาคายามะรวมทั้งขึ้นไปชมวิวเจแปนแอลป์ช่วงฤดูหนาวที่ชินโทตะกะโรบเวย์ค่ะ ทริปนี้นะคะเราจะเริ่มกันที่ปราสาทกุโจฮาจิมังในเมืองกุโจฮาจิมังก่อนเลยค่ะปราสาทนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงมากๆเลยนะมองเห็นวิวได้แทบทั้งเมืองตัวปราสาทจริงๆโดนทำลายไปนานแล้วนะคะแต่ว่ามีการสร้างขึ้นใหม่ในปี1933ค่ะถือเป็นปราสาทที่ได้รับการบูรณะใหม่จากไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น ถ้าเดินทางมาจากเมืองท่องเที่ยวอื่นๆอย่างเกียวโตโอซาก้าหรือว่านาโกย่านะคะเมืองกุโจฮาจิมังเนี่ยถือเป็นเมืองทางผ่านที่น่าแวะเลยนะเป็นเมืองที่ว่ากันว่าเป็นเมืองแห่งสายน้ำวิถีชีวิตของผู้คนเนี่ยก็จะผูกพันกับน้ำมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดมาฤดูอื่นนะคะที่ไม่ใช่ฤดูหนาวเราก็จะได้เห็นปลาคาร์ฟที่ทางเมืองเขาเลี้ยงไว้ตามคูน้ำด้วยค่ะ ส่วนในฤดูร้อนนะคะที่นี่เขาก็จะดังเรื่องเทศกาลคุโจโอโดริค่ะเป็นการจัดงานเต้นรำพื้นบ้านนะคะตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมลากยาวไปจนถึงเดือนกันยายนเลยแล้วเขาก็จะมีเต้นทุกวันนะคะเช้าจรดเย็นด้วยน่าสนุกดีค่ะ หลังจากทานอุด้งเป็นมื้อกลางวันแล้วนะคะเราก็เดินทางไปต่อกันที่หมู่บ้านชิราคาวะโกะค่ะถือเป็นหมู่บ้านมรดกโลกที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังมากๆเลยนะคะเขาจะมีสถาปัตยกรรมหลังคาที่เป็นในลักษณะแบบพนมมือนะคะเรียกว่าสไตล์กัตโชซุคุริค่ะ ตอนที่เราไปเนี่ยน่าเสียดายนิดหน่อยเพราะว่ามีฝนตกโปรยๆทำให้หิมะเนี่ยค่อนข้างลื่นแล้วก็มีดินโคลนด้วยนะคะเดินลำบากนิดนึงค่ะที่นี่เนี่ยนักท่องเที่ยวไทยก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปตรงจุดชมวิวนะตรงนั้นเนี่ยต้องรอขึ้นรถบัสหรือว่าเดินขึ้นไปค่ะถ้าจะเอารถส่วนตัวขึ้นไปเนี่ยก็คือขึ้นไม่ได้ จุดไฮไลท์ที่ทุกคนพยายามจะมาถ่ายรูปให้ได้นะคะก็คือตรงบ้าน3หลังค่ะซึ่งในวิดีโอเนี่ยอาจจะเก็บบ้านมาได้ไม่ครบนะคะ ช่วงเย็นนะคะเราย้อนกลับไปที่เมืองทาคายามะค่ะเพราะว่าจองที่พักไว้ที่นั่นก่อนเข้าที่พักเราก็มีการแวะทานเนื้อย่างกันก่อนค่ะที่นี่เนี่ยก็คือดังเรื่องเนื้อฮิดะมากๆเลยนะแล้วร้านที่เราเลือกนะคะก็ได้คุณยายที่ใจดีมากๆนะคะมาคอยบริการด้วยค่ะ เช้าวันถัดมานะคะเราก็มาเดินเล่นในโซนเมืองเก่าของทาคายามะแล้วก็เที่ยวตลาดเช้ากันค่ะโดยที่เราก็มีแวะซื้อขนมแล้วก็แวะซื้อเนื้อฮิดะย่างเสียบไม้มากินด้วย ขนม
ที่เห็นนี้นะคะเราไม่แน่ใจจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วว่าชื่อว่าอะไรนะคะแต่มันมีอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับไข่เนี่ยแหละรสชาติตอนที่ทานไปแล้วนะคะรู้สึกว่าเหมือนกินมาร์ชเมลโล่ชุบไข่ยังไงอย่างนั้นเลยอะส่วนเนื้อย่างอันนี้นะคะก็อร่อยดีค่ะฟีลเหมือนต่อคิวซื้อหมูปิ้งตอนเช้าเลยแหละเราเช็คเอาท์กันตอนช่วงสายๆนะคะแล้วก็มุ่งหน้าไปยังชินโฮตากะโรปเวย์ค่ะซึ่งโรปเวย์อันนี้เนี่ยก็จะนำเราขึ้นไปบนเขาที่มีความสูงกว่า 2,000 เมตรนะคะโดยเขาจะให้เราแวะ2สเตชันค่ะพอถึงสเตชันแรกเนี่ยเราก็แวะกินมื้อเที่ยงแล้วก็ดื่มกาแฟกันก่อนที่จะขึ้นไปสเตชันที่2ค่ะแต่ว่าพอขึ้นมาแล้วนะคะก็อย่างที่เห็นค่ะวันที่เราไปคือฟ้าปิดแล้วก็หิมะตกหนักทัศนวิสัยคือแย่มากมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะอุณหภูมิด้านบนก็คือหนาวมากๆติด-8เลยมือชาแขนชาไปหมดเลยค่ะ นอกจากชมวิวด้านบนแล้วนะคะเขาก็จะมีเหมือนเป็นลานให้เราออกมาเดินเล่นได้ด้วยนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเราเดินกันแค่แป๊บเดียวก็ต้องกลับเข้าที่ร่มแล้วเข้ามาซื้อของฝากอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันหนาวมากแล้วก็เราซื้อโปสการ์ดนะคะเขียนโปสการ์ดส่งให้ตัวเองด้วยโดยหย่อนที่ตู้ไปรษณีย์ที่ว่ากันว่าน่าจะสูงที่สุดตู้หนึ่งในญี่ปุ่นเลยค่ะสำหรับทริปกิฟูของเรานะคะก็ปิดท้ายด้วยการขับรถฝ่าหิมะกลับเมืองค่ะก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ